สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ NIM Journal ค่ะวันนี้เราอยู่กับวิดีโอ Setup Bullet Journal เล่มใหม่สำหรับปี 2021 โดยที่ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทบทวนกันสักเล็กน้อยว่าบูโจคืออะไรเราก็เซต Bullet Journal กันมาเข้าปีที่ส่วนตัวเราเข้าปีที่ 4 แล้วค่ะแต่ว่าอยู่บน YouTube มา 2 ปีแล้วก็จะมาทบทวนกันเล็กน้อยว่าบูโจคืออะไรก่อนที่จะพาทุกคนไปชมการเซตอัพ Bullet Journal ในปี 2021 นี้ของเรารวมกับเดือนมกราคมด้วยสำหรับปีนี้นะคะเราจะใช้สมุดเล่มนี้ในการเขียน Bullet Journal ค่ะแล้วก็เป็นสมุดเส้นกรีดหรือว่าเส้นตารางขนาด 4x4 มิลลิเมตรนะคะมีการเปลี่ยนนิดหน่อยเพราะปกติเราจะใช้สมุดที่เป็นจุดไข่ปลาเนาะขนาด 5x5 แต่ว่าBullet Journal ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสมุดประเภทนี้นะคะเพื่อนๆสามารถใช้สมุดที่เป็นเส้นปกติหรือว่าไม่มีเส้นก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยส่วนใครที่อยากจะลองซื้อสมุดเล่มนี้มาใช้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอค่ะระหว่างที่ดูเราพลิกหน้ากระดาษไปมานะคะแล้วก็ดูเทสกระดาษก็เดี๋ยวเรามาทวนกันดีกว่าว่าบูโจคืออะไรบูโจหรือว่า Bullet Journal เนี่ยมันก็คือระบบการจดการวางแผนที่รวบรวมเอาทั้ง To-do list planner แล้วก็ diary เอาไว้ด้วยกันบางคนก็รวม sketchbook เอาไว้ด้วยเอาไว้วาดรูปเล่นคือมันสามารถรวมหลายๆอย่างที่สามารถทำบนสมุดทั้งหมดเอาไว้ด้วยกันได้ค่ะบางคนก็ใช้ไว้สำหรับสะสมสแตมป์สะสมสติกเกอร์อะไรพวกนี้ Bullet Journal เนี่ยถูกคิดค้นครั้งแรกขึ้นในปี 2013 โดยผู้ชายที่ชื่อว่า Ryder Carroll ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเสน่ห์ของบูโจที่มันไม่เหมือน Planner ตรงที่ว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ของเราความต้องการของเราแล้วก็ไม่ได้จำเป็นว่ามันจะต้องมีรูปแบบที่แน่นอนอย่างถ้าเป็น Planner ที่ขายกันทั่วไปตามท้องตลาดใช่ไหมคะถ้าเขาเซตมาเป็นแบบไหนเราก็ต้องใช้แบบนั้นไปจนกว่าจะหมดเล่มแต่บูโจเนี่ยถ้าเดือนนี้เราอยากทำเป็น To-do list ช่องสี่เหลี่ยมธรรมดาเราก็ทำได้เดือนหน้าเราอยากได้ทรงที่เป็นปฏิทินเราก็สามารถเปลี่ยนมันได้หรือว่าเดือนถัดไปฉันอยากได้แบบไทม์ไลน์เราก็สามารถทำให้มันเป็นไทม์ไลน์ได้ตามที่เราต้องการอันนี้คือเสน่ห์ที่ทำให้บูโจเนี่ยเป็นที่นิยมเกริ่นมาพอสมควรแล้วนะคะเราจะมาเริ่มเซตอัพ Bullet Journal ของปี 2021 กันเลยค่ะโดยในหน้าแรกเราจะเป็นหน้าที่เอาไว้สำหรับเขียนหน้าคีย์หรือก็คือหน้าสำหรับสัญลักษณ์ที่ใช้ในบูโจของเราค่ะโดยในปีนี้นะคะเราจะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ตั้งต้นที่คุณ Ryder Carroll เนี่ยเป็นคนแนะนำมาเลยโดยก็คือใช้จุดในการแทน To-do list ในสิ่งที่ต้องทำต่างๆแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ทำมันในวันนั้นเราก็สามารถแปลงร่างจุดของเราเนี่ยให้กลายเป็นลูกศรชี้ไปทางขวาเพื่อบอกว่าโอเคงานนี้เนี่ยเลื่อนไปวันถัดไปนะหรือในสัปดาห์ถัดไปถ้าเกิดงานนี้เปลี่ยนใจแล้วว่าเดี๋ยวจะไว้ทำในอนาคตในปีหน้าเดือนหน้าเราก็ใช้ลูกศรเราก็เปลี่ยนจุดของเราเนี่ยให้เป็นลูกศรชี้ขึ้นเพื่อที่ว่าจะบอกตัวเองว่าโอเคอันนี้ถูกย้ายไปอยู่ในปฏิทินแล้วนะเดี๋ยวเดือนหน้าเช็คด้วยอะไรประมาณนี้นะคะอันไหนที่ไม่ได้ทำก็กาทิ้งแล้วก็สำหรับโน้ตทั่วไปบางทีอาจจะมีอยากจะเขียนเตือนความจำเขียนอะไรสักอย่างเราก็ใช้สัญลักษณ์ขีดในการขีดบอกว่ามันคืออะไรวงกลมแทนอีเวนต์แทนงานนัดหมายต่างๆแล้วก็ถ้าเกิด to do อันไหนที่มันสำคัญมากๆเนี่ยเราก็จะใส่ดาวกำกับไว้ข้างๆค่ะอันนี้ก็เป็นคีย์ที่จะใช้ในเล่มนี้นะคะสำหรับใครที่ยังงงเรื่องการใช้คีย์เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องนี้อีกรอบนึงตอนนี้เราเทียบให้ดูกับคีย์ที่เราใช้ในปีที่แล้วกับคีย์ที่จะใช้ในปีนี้เพื่อนๆสามารถตั้งคีย์ของตัวเองได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำตามค่ะอยากจะทำเป็นทรงไหนก็แล้วแต่เลยหน้าถัดไปที่จะเขียนนะคะเป็นหน้า Future Log หรือว่าหน้าปฏิทินรายปีค่ะทีนี้เราไม่ได้จะเขียนเป็นปฏิทินค่ะหน้ารายปีเนี่ยเราตัดสินใจทำเป็นแนวนอนเนาะในปีนี้โดยที่แบ่ง6เดือนด้านซ้ายแล้วก็6เดือนด้านขวาแต่ละช่องก็แทนเดือนในแต่ละเดือนค่ะหน้ารายปีนี้เราเอาไว้จดพวก
วันหยุดต่างๆเหตุการณ์สำคัญรอบบินรอบจ่ายเงินเตือนความจำต่างๆที่เรารู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตรวมถึงพวกto do ที่จะทำแต่ว่ายังไม่ทำเดือนนี้ตั้งใจว่าจะทำในเดือนหน้าหรือว่าในอีก2 เดือนหน้าเราก็สามารถจดลงไปในหน้านี้ได้ค่ะหน้ารายปีหน้านี้นะคะเราจะเขียนแค่ชื่อเดือนแล้วก็อันนี้เขียนภาษาไทยกำกับไว้ให้ที่ด้านข้างเนื่องจากว่ามีน้องถามกันมาเมื่อปีที่แล้วว่าเขียนภาษาไทยได้ไหมคะพี่ไม่เขียนภาษาอังกฤษได้ไหมก็แล้วแต่เลยค่ะน้องสามารถเขียนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นก็ได้เนื่องจากว่าตัวเราเนี่ยเราเรียนอยู่ที่สกอตแลนด์ใช่ไหมคะถ้าเขียนเป็นภาษาไทยมีอยู่เดือนหนึ่งที่ทำเป็นภาษาไทยแล้วพอดิสคัสงานคุยเรื่องหมายกำหนดงานเนี่ยแล้วพอมองไปที่เดือนที่เป็นภาษาไทยปุ๊บมันมีความชะงักในการคิดแป๊บหนึ่งว่าเดือนนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรบูโจของเราก็เลยจะเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่แต่ว่าเขียนเป็นภาษาอะไรก็ได้ค่ะอันนี้เราเติมให้ดูนะคะโดยที่เราจะแบ่งเป็น2สีปากกาสีแดงคือจะเป็นพวกเดดไลน์ต่างๆแล้วก็สีน้ำเงินก็จะเป็นเหมือนให้รับรู้ว่ามันมีงานนี้นะมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วก็พวกวันหยุดวันสำคัญต่างๆก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะสีแดงสำหรับเดดไลน์ที่ต้องห้ามลืมเด็ดขาดอะไรประมาณนี้สิ่งที่เพื่อนๆสามารถใส่เพิ่มเข้าไปในหน้ารายปีนี้ได้ก็คือการใส่ปฏิทินอันเล็กๆลงไปในแต่ละเดือนแต่เรามองว่าสำหรับเราเนี่ยมันไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปเขียนปฏิทินรายเดือนกันอีกอยู่ดีดังนั้นเราก็เลยทิ้งหน้ารายปีของเราไว้ที่แค่นี้เป็นแบบเรียบง่ายๆเลยเนื่องจากว่าหน้าเมื่อกี้เราใช้เต็ม2หน้าแล้วใช่ไหมคะหน้าถัดไปก็เลยเป็นหน้าสำหรับเขียนหมายกำหนดการต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในปี2022 ค่ะสำหรับหน้า Future Log เราก็เสร็จแล้วนะคะหน้าถัดไปก็คือหน้า Monthly หรือว่าหน้ารายเดือนโดยที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเขียนเป็นปฏิทินรายเดือนที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมๆได้เลยแต่ว่าเราจะเขียนเป็นปฏิทินแนวตั้งก็คือเขียนเลข1ถึง31ลงมาแล้วก็เขียนกำกับวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ข้างๆวันที่นะคะเราก็จะรู้ว่าวันที่เท่าไหร่เป็นวันอะไรหน้านี้เราเขียนเป็นตัวย่อภาษาไทยให้นะคะแล้วก็สำหรับหน้านี้เนี่ยเราก็จะเปิดไปที่หน้า Future Log ดูว่าในเดือนนี้มีเดดไลน์อะไรบ้างมีหมายกำหนดการมีอะไรเกิดขึ้นในแต่ละวันแล้วก็ย้ายมาไว้ที่หน้า Monthly ค่ะในหน้ารายเดือนนี้ในหน้าถัดมานะคะเราจะมาพูดถึงหัวใจหลักของบูโจที่ Rider Carol เนี่ยเรียกมันว่า Rapid Logging ค่ะหรือที่หลายๆคนอาจจะเรียกมันว่าหน้า Daily หรือว่าหน้ารายวัน Rapid Logging เนี่ยก็คือการเขียน To Do ลงมาเป็นข้อเป็นจุดลงมาแต่ละอย่างรวดเร็วแล้วก็พยายามให้กระชับได้ใจความเพื่อที่จะได้รู้ว่าในวันนี้เนี่ยเรามีอะไรที่ต้องทำบ้างอะไรที่เราต้องโฟกัสแล้วเมื่อคุณทำ To Do อะไรก็ตามเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็กาทิ้งหรือว่าอันไหนที่มันไม่เสร็จเราจะยกยอดไปวันถัดไปเราก็ทำเป็นรูปลูกศรชี้ไปทางขวาอันนี้รวมถึงการยกยอดไปในสัปดาห์ถัดไปหรือทุกๆอย่างที่ยังอยู่ภายในเดือนนี้เราจะใช้ลูกศรขีดขวาค่ะแต่ถ้าเกิดเรายกยอดผ่านไปหลายวันหน่อยที่มันไม่ใช่วันถัดมาเนี่ยเราก็ย้ายไปเขียนที่หน้า Monthly ที่เราเพิ่งเซตเมื่อกี้อันไหนที่มองแล้วเดือนนี้ไม่ได้ทำแน่นอนก็ใช้ขีดขึ้นเพื่อที่จะย้ายไปอยู่ในหน้า Future Log ก็คือไปเขียนเอาไว้เลยว่าเราจะทำ To Do นี้ในเดือนไหนนอกจากจะเขียน To Do ไล่ลงมาแล้วก็ยังสามารถใช้ขีดเนี่ยในการเขียนเตือนความจำตัวเองหรือว่าใช้เป็นโน้ตต่างๆค่ะแล้วก็วงกลมเนี่ยแทนอีเวนต์ว่ามีอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างในวันนี้จะเป็นวันเกิดเพื่อนหรือวันนี้อาจจะเป็นประชุมอะไรต่างๆหัวใจหลักก็คือเมื่อคุณมองมาที่ตรงนี้หน้านี้ณวันนี้เราจะเห็นทันทีว่ามันมีงานอะไรที่ค้างอยู่บ้างเราก็ต้องทำให้เสร็จคือเพื่อนๆจะเห็นว่าอันที่ยังไม่ได้ขีดเนี่ย
แล้วก็มันก็จะเป็นจุดๆเราก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนว่างานนี้ยังไม่ได้ทำอันไหนที่เราขีดไปแล้วหรือว่า move ขยับไปวันอื่นแล้วเนี่ยมันก็จะมีการขีดเกิดขึ้นซึ่งก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะว่าอันไหนที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็อันไหนที่ต้องให้ความสนใจกับมันอันไหนที่สำคัญก็ใส่ดาวไว้ข้างๆค่ะเพื่อที่ว่ามันจะได้เด่นขึ้นมาอีกหน่อยใจความหลักๆของบูโจก็มีแค่นี้ค่ะแต่ว่าเพราะว่ามันปรับเปลี่ยนได้หลายๆคนก็มองว่าการเขียน to do ลงมายาวๆเนี่ยลงมาเฉยๆมันก็เปลืองหน้ากระดาษเนาะแล้วก็ทำให้เราไม่เห็นภาพรวมของทั้งสัปดาห์ด้วยหลายๆคนรวมถึงตัวของเราด้วยก็ชอบที่จะเขียนเป็นหน้ารายสัปดาห์หรือว่าหน้า weekly มากกว่าซึ่งหน้ารายสัปดาห์เนี่ยก็มีหลายแบบมากค่ะเพื่อนๆก็สามารถไปกดดู playlist ย้อนหลังได้ที่รวบรวมมามากกว่า40วิดีโอจากการทำบูโจมา2ปีนะคะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอต่างหากอีกครั้งหนึ่งด้วยในส่วนของเดือนมกราคมปีนี้นะคะเราจะทำหน้า weekly เป็นแนวตั้งพร้อมกับตารางเวลาหรือว่า timeline ค่ะตอนนี้หมดช่วงข่าวดำสำหรับการแนะนำบูโจแล้วนะคะเราจะเข้าสู่การเซตอัพ bullet journal กันอย่างแท้จริงโดยที่ในเดือนนี้นะคะเราจะเริ่มที่หน้า weekly แล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปที่ต้นเดือนค่ะในหน้าแรกๆเราเปิดข้ามเอาไว้หน้า weekly สำหรับเดือนนี้เป็นแนวตั้งพร้อมกับ timeline นะคะจะคล้ายๆกับเดือนที่ทำเป็นธีมหมีขาวกับแสงเหนือทีนี้เดือนนี้เราเริ่มวันที่1ที่วันศุกร์ดังนั้นหน้ากระดาษทางด้านซ้ายจึงเป็นที่สำหรับจดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะต้องทำในเดือนมกราคมนี้แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเป็นหน้าเปล่าให้จดหลายๆอย่างวีคลี่จะเริ่มที่หน้าขวาค่ะก็คือเริ่มที่วันศุกร์ที่1เนาะแล้วก็ก่อนวันศุกร์เนี่ยก็จะมีคอลัมน์ to do เอาไว้สำหรับเขียน to do ที่ต้องทำในสัปดาห์นี้ซึ่งก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ในหน้านี้ค่ะแล้วก็เขียนเป็นไทม์ไลน์เนาะตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงเที่ยงคืนอันนี้เป็น to do ที่เอาไว้พูดเรื่องรับผิดชอบเมื่อกี้นะคะก็ลบออกใช้ปากกาแบบลบได้เอามาเขียนค่ะในส่วนของหน้า weekly แบบเต็มนะคะก็จะตีเป็นตารางหน้าละ4ช่องโดยที่ช่องซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับเขียน to do ในวีคนี้สิ่งที่ต้องทำในสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ช่องแนวตั้งแต่ละช่องเนี่ยก็จะแทนวันแต่ละวันโดยที่แต่ละวันเนี่ยก็จะมีไทม์ไลน์กำกับตั้งแต่ตีหนึ่งถึงเที่ยงคืนเราจะหุบบรรทัดที่เป็นช่วงเวลาที่นอนนะคะก็คือช่วงตีหนึ่งถึงตีห้าเนี่ยให้มันติดกันเพราะว่านอนอยู่แล้วก็ตรงที่ตื่นเนี่ยก็จะใช้2บรรทัดต่อ1ชั่วโมงเพื่อที่จะได้เป็นการเช็คอินตัวเองในตัวว่าในแต่ละชั่วโมงที่ผ่านไปเนี่ยเราใช้เวลาไปกับการทำอะไรบ้างวิธีที่เราจะใช้นะคะก็คือเราจะเขียน to do ลงไปใกล้ๆกับช่วงเวลาที่เราตั้งใจจะทำ to do นั้นแล้วก็ถ้าเกิดทำเวลาไหนถึงเวลาไหนเราก็จะขีดเอาไว้ว่า to do นี้ทำตั้งแต่9โมงถึง10โมงนะแล้วก็จะมีการใช้สีค่ะสีเขียวเนี่ยแทนเวลาที่ทำงานสีม่วงก็คือตอนที่ดูแลตัวเองออกกำลังกายอะไรพวกนี้แล้วก็สีส้มเนี่ยจะเป็นพวกงานนอกพวกงาน YouTube แล้วก็แอดมินต่างๆนะคะก็จะเป็นการดูว่าในแต่ละวันเนี่ยใช้เวลาไปกับอะไรบ้างในเดือนอันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าวันที่ทำงานดีๆก็จะเป็นสีเขียวเยอะๆวันไหนที่เพอเจอร์หน่อยก็จะขาวๆเราก็จะเห็นว่าในแต่ละวันทำอะไรทีนี้เราก็จะมีผลพลอยได้ในช่วงนี้ค่ะก็คือเรื่องของโควิดเราก็จะรู้ว่าเราไปไหนในช่วงเวลาประมาณกี่โมงทีนี้ถ้าเกิดใครบังเอิญไปที่ในที่สุ่มเสี่ยงเนาะก็จะไม่ต้องมานั่งนึกย้อนว่าฉันไปทำอะไรมาบ้างในช่วงเวลานั้นๆเป็นผลพลอยได้ที่เพิ่งคิดขึ้นได้ค่ะแล้วก็อันนี้หน้านี้เราจะยังไม่แต่งอะไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสีสวยเนาะถ้าขยันก็จะอาจจะมีแต่งจุกจิกสติกเกอร์แบบที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้นี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นแค่หน้าขาวๆแล้วก็มีแค่สีของการกรอกทำงานอย่างเดียวเดี๋ยวรู้กันค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้า monthly ที่เราค้างเอาไว้กันดีกว่าในหน้านี้นะคะเราได้ทำการเติมปฏิทินสี่เหลี่ยมอันเล็กๆลงไปเอาไว้สำหรับใช้
แพลนวางแผนสิ่งที่จะทำในเดือนนี้จะคล้ายๆกับที่เราทำในเดือนที่แล้วนะคะเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูได้ก็คือเอาไว้ขีดเฉยๆว่าแบบตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้นะจะทำอันนี้วันนี้ถึงวันนี้เราก็จะทำอันนี้ด้านใต้ปฏิทินอันน้อยอันนี้เราก็เว้นที่เอาไว้สำหรับเขียนโน้ตนะคะเผื่อจะต้องเขียนอะไรเพิ่มเติมทีนี้ด้านล่างมันก็ยังมีที่ว่างๆอยู่ใช่ไหมคะเราก็เลยเขียนคำคมลงไปก็ใจความก็ประมาณว่าชีวิตมันก็เหมือนกับคอลเลกชันของช่วงเวลาต่างๆที่เกิดขึ้น แปลไม่เก่งอีกแล้วณจุดนี้นะคะทุกคนนะตอนนี้ที่เซตหน้านี้ก็คือยังไม่มีธีมในหัวเลยแต่ก็คิดแค่ว่าอยากได้ธีมที่มันสดใสก็เลยไปคว้าเอาปากกาไฮไลท์สีเหลืองกับสีชมพูมานะคะแล้วก็เริ่มแต่งไปแต่งมาก็คิดธีมไปว่ามันจะเป็นธีมอะไรได้เนี่ยด้วย2สีนี้แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่ามันเป็นธีมอะไรเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อธีมคืออะไรก็ตั้งตรงนี้มั่วๆว่าธีม abstract สีชมพูเหลืองด้านข้างก็เริ่มมีการตีกรอบค่ะตรงนี้คือเอาไว้สำหรับเขียนโน้ตเนาะแล้วก็ลงปากกาดำเน้นให้หัวเรื่องของคำว่า January planning เนี่ยมันเด่นขึ้นมาอีกหน่อยนึงในส่วนของหน้าด้านขวานะคะก็จะเป็นหน้า collection ใครที่ดูคลิปที่แล้วที่รีวิว reflection ของปี 2020 เนี่ยมันจะมีการทำ collection ของปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกดีงั้นเรามาทำคอลเลกชันของเดือนมกราคมกันโดยในเดือนมกราคมเนี่ยเราก็จะจดว่าเราอ่านหนังสืออะไรไปบ้างเราดูหนังเรื่องไหนบ้างได้ไปเที่ยวไหนหรือเปล่าก็คงจะเป็นที่ใกล้ๆล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้มีโควิดไปไหนไกลไม่ได้พอดแคสต์ฟังอะไรไปบ้างมีเพลงอะไรบ้างที่มันวนอยู่ในหัวไม่ยอมหายไปไหนสักทีแล้วก็ตรงขวาก็จะเป็นเป้าหมายของเดือนนี้มีอะไรบ้างหลังจากที่ไฮไลท์หัวเรื่องแต่ละอันแล้วก็ตีกรอบเป็นกรอบยุกยิก ตอนที่วาดก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าคิดอะไรเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำธีมอะไรเราก็ตีกรอบให้แต่ละคอลเลกชันที่เราจะเขียนเอาไว้นะคะโดยที่พยายามคงธีมสี3สีเอาไว้คือชมพูกว่าแล้วก็สีเหลืองทีนี้ตอนนี้คือมันเสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าหน้าด้านซ้ายมันโล่งมากเลยแล้วก็คิดไปคิดมาก็ทำเป็นธีมแบบว่า abstract ให้ดูเหมือนแบบชั้นหิน3สีดีกว่าตอนนั้นก็คิดแบบนั้นแล้วก็วาดลงไปเลยไม่ได้ร่างก่อนเลยค่ะแล้วก็คือขีดเป็นช่องๆให้มีที่สีขาวว่างเว้นระหว่างสีแต่ละสีกะว่าแบบมันจะต้องดูโอเคแหละเดี๋ยวกับเพื่อนๆก็ดูกันนะคะว่ามันออกมาเป็นอย่างที่เห็นเพื่อนๆคิดว่ามันควรชื่อธีมว่าอะไรเม้นบอกด้านล่างได้เลยนะคะอันไหนถูกใจเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนชื่อคลิปเลยหลังจากที่ระบายสีส่วนต่างๆจนครบแล้วนะคะก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะสำหรับหน้า monthly แล้วก็หน้า collection ของเราเดี๋ยวเราจะเปิดย้อนกลับไป1หน้านะคะเพื่อทำหน้าปกคือเซตมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะทำหน้าปกค่ะโดยที่หน้าปกเนี่ยเราก็จะตีกรอบเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ล้นออกไปข้างนอกเนาะเราก็ไม่ต้องระบายเยอะแล้วก็ตีตรงกลางเป็นที่สำหรับเขียนคำว่า January ที่แปลว่าเดือนมกราคมแล้วก็ในส่วนของซีกบนแล้วก็ซีกล่างเนี่ยก็จะระบายเป็นลายabstract แบบคล้ายๆชั้นหินสีชมพูเหลืองนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเสร็จแล้วค่ะสำหรับหน้าปกเดือนมกราคมเดือนนี้นะคะเราเปิดต่อมาอีกหน่อยเพื่อที่จะมาเขียนหน้า habit tracker นะคะอันนี้เซตไว้ข้างนอกแล้วเพื่อประหยัดเวลาค่ะก็อย่างที่เกริ่นไว้นะคะว่าบูโจเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่การโจทย์การวางแผนเท่านั้นมันก็ยังสามารถเอามาทำเพื่อฝึกวินัยตัวเองได้ในที่นี้ก็คือหน้าของ habit tracker ก็คือคอยติดตามว่าเรามีวินัยในการทำสิ่งต่างๆเพื่อไปถึงเป้าหมายมากน้อยแค่ไหนก็ในเดือนนี้เราก็ยังทำเป็น habit tracker แบบเดียวกับที่ทำในเดือนที่แล้วนะคะก็คือเป็นตาราง
เขียนลงไปเลยว่าสิ่งที่จะทำในแต่ละวันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เขียน1ถึง31ลงไปเมื่อเราทำเสร็จเราก็จะกาช่องนั้นออกในส่วนของหน้าด้านขวานะคะก็จะเป็นส่วนของ well-being tracker ซึ่งก็เป็น tracker ที่ทำมาหลายเดือนแล้วเช่นกันก็จะยังคงเป็นในรูปแบบของกราฟอีกนะคะโดยที่เดือนนี้กราฟจะไม่ได้มี2กราฟเหมือนทุกทีแต่จะมี3กราฟเราทำการแยกกราฟเป็นtrack การนอนชั่วโมงการนอนดูว่าในแต่ละวันเนี่ยเรานอนกี่ชั่วโมงโดยที่ขีดขั้นต่ำไว้ที่ 7.5 แล้วหวังว่าจะนอนได้เท่านั้นเราทำการรวมกราฟของชั่วโมงเล่นมือถือกับ task หรือก็คือจำนวน to do ที่ทำได้ในแต่ละวันเนี่ยเอาไว้ด้วยกันแล้วก็แชร์แกน y ด้วยกันกราฟล่างสุดจะเป็น mood tracker นะคะก็คือเอาไว้จดว่าในแต่ละวันเนี่ยเรามีอารมณ์แฮปปี้มากน้อยแค่ไหนโดยที่แบ่งเป็นระดับ7ระดับโดยที่แต่ละระดับเนี่ยก็จะวาดหน้าอารมณ์แต่ละแบบเอาไว้อย่างที่เห็นแล้วก็จะเป็นกราฟเส้นหรือว่ากราฟแท่งนะคะเดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะขยันทำกราฟแท่งไหมหรือว่าจะยังเป็นกราฟเส้นเหมือนเดิมtracker พวกนี้ก็เป็น tracker ที่เราทำมาหลายเดือนแล้วค่ะก็ช่วยให้เราได้สังเกตตัวเองมากขึ้นเนาะอย่างเราเนี่ยจะเห็นเลยว่าช่วง1สัปดาห์ก่อนเมนมาก็จะเป็นช่วงที่อารมณ์ก็จะดิ่งกว่าปกติแล้วพอผ่านจากช่วงประจำเดือนมาปุ๊บอารมณ์ก็จะสวิงกลับมาสดใสเหมือนเดิมก็จะเป็นการเหมือนกับว่าช่วยให้เราได้สังเกตตัวเองว่าในแต่ละวันเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราบ้างนะคะสำหรับการใช้ tracker เพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับพฤติกรรมแล้วก็ชีวิตของตัวเองได้ค่ะทีนี้หน้านี้นะคะก็ตอนแรกก็จบไว้แค่ที่ตรงนี้มันดูโล่งๆแล้วก็เริ่มไม่แน่ใจว่าควรจะแต่งอะไรกับหน้า habit tracker ด้านซ้ายหรือเปล่าก็คิดไปคิดมาก็เดี๋ยวไม่เข้าธีมค่ะก็เลยเติมธีมของเราเข้าไปในหน้า habit tracker ที่ด้านซ้ายก็คือวาดเป็นแบนเนอร์ที่เป็นสีนะคะให้เข้าธีมแล้วทีนี้ที่มันเหลือเนาะมันมีที่ข้างบนกับข้างล่างเราก็รู้สึกว่าถ้าจะระบายสีไปเฉยๆเนี่ยมันก็เสียดายที่เราก็เลยใส่คำคมลงไปเขียนว่าเลือกเอาว่าจะเจ็บปวดจากการสร้างวินัยให้ตัวเองหรือจะมานั่งเสียใจเจ็บปวดกับความรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำอะไรประมาณนี้นะคะถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วพอเติมอะไรโดยที่ไม่ได้แพลนก่อนก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับหน้าเท่าไหร่แต่ก็ปล่อยไปค่ะก็เป็นเสน่ห์ของบูโจนะคะเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราทำผิดแล้วก็สิ่งที่เราทำไม่ผิดอันนี้เรามาเติมสีสันให้กับหัวเรื่องของหน้า January Focus นะคะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่หลุดธีมมากไปนักเพราะว่าหน้า Weekly เนี่ยตอนนี้มันเป็นขาวดำล้วนเลยเนาะไม่ได้มีแต่งอะไรก็นอกจากหน้า tracker แล้วเนี่ยส่วนประกอบของบูโจที่เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นผ่านตามาก็คือหน้า collection ที่เดือนนี้เราทำเป็นย่อยๆในข้างๆมันลี่ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้จะเป็น collection ใหญ่ที่เราเอาไว้ก่อนเดือนมกราคมอันนี้เราเปิดกลับขึ้นมาด้านหน้าเลยค่ะหลังจาก Future Lock ก็จะเป็นหน้า New Year Resolution นะคะก็คือปีใหม่นี้เรามีแผนจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างโดยที่เราใช้ปากกาสีเงินเนี่ยวาดเป็นดาวรอบๆตัวหัวข้อแล้วก็เขียนว่า why ทำไมเหมือนกับให้เหตุผลกับตัวเองว่าทำไมถึงอยากทำอันนี้ล่ะแล้วก็ how จะทำยังไงดังนั้นในหน้านี้นะคะเราก็จะไม่ได้มีแบบแผนอะไรยิ่งใหญ่เยอะแยะในปีนี้เราตั้งเป้าหมายของ New Year Resolution ไว้แค่5อย่างซึ่งก็คือออกกำลังกายให้มากขึ้นเขียนงานทุกๆวันแล้วก็จดบันทึกทุกวันเครียดให้น้อยลงแล้วก็หาเวลาทบทวนภาษาญี่ปุ่นที่แทบจะทิ้งไปหมดแล้วนะตอนนี้ใช้ปากกาไฮไลท์สีเหลืองตกแต่งหัวเรื่องนิดหน่อยนะคะแล้วก็เสร็จแล้วสำหรับหน้า New Year Resolution ของเราหน้าด้านขวานะคะจริงๆเป็นหน้าว่างที่ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยตีกรอบแล้วก็เขียนเป็นหน้าสำหรับจดไอเดียในส่วนของหน้า collection นะคะนอกจากหน้า2หน้านี้แล้วเนี่ยเราอาจจะเขียนเป็นความฝันเป้าหมายwish list สิ่งที่อยากได้ bucket list
ที่อยากเที่ยวอะไรพวกนี้นะคะทำได้หลายอย่างเลยในปีก่อนๆเนี่ยเรามีหน้าพวกนั้นอยู่ตรงแถวๆนี้แหละค่ะแล้วเราก็ไม่เคยกลับมากรอกเลยเราก็เลยทำการย้ายพวก wish list แล้วก็ list ต่างๆไปไว้ในหน้า monthly คู่กันกับในแต่ละเดือนแล้วอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปหน้านี้ก็เลยเป็นหน้าไอเดียค่ะสำหรับจดไอเดียเขียน YouTube อะไรต่างๆหน้าถัดมานะคะอันนี้เราเปิดกลับขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ข้าง Future Log ที่สำหรับเขียน 2022 เนาะมันก็ว่างอีกนั่นแหละหน้านี้เราตั้งใจทำเป็นหน้าสำหรับเขียนจดหมายถึงตัวเองในอนาคตค่ะในในคลิปที่แล้วที่ทำ Flip Through แล้วก็ Reflection เนาะมีการเขียนจดหมายถึงตัวเองในอดีตแล้วเราชอบมากๆเลยค่ะเราก็เลยมีการเขียนจดหมายถึงตัวเองในอนาคตเอาไว้อ่านนะคะตอนที่บางทีอาจจะรู้สึกหลงทางท้อใจอะไรประมาณนี้ก็จะได้เปิดกลับมาอ่านหน้านี้หากำลังใจจากตัวเองค่ะในหน้านี้นะคะจะใช้เป็นการตัดแปะเอาโดยใช้กระดาษสีชมพูมาแปะแล้วก็เขียนเฮดเดอร์ต่างหากแปะด้านบนแล้วก็ตกแต่งด้วยวาชิเทปนะคะสีคุมโทนสีชมพูค่ะหน้านี้หวานแหววเราจะยังไม่เขียนนะคะสำหรับจดหมายเดี๋ยวจะหาเวลาไปนั่งกลั่นกรองเขียนออกมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวจะถ่ายอัพขึ้น IG ให้เพื่อนๆดูนะคะในหน้าถัดไปค่ะต่อจากหน้าไอเดียเมื่อกี้เลยก็คือคิดว่าคงจะเป็นไอเดีย YouTube แล้วก็ไอเดียงานซะส่วนใหญ่ดังนั้นหน้าถัดไปจึงเป็นหน้า YouTube Planning ค่ะในปีนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าจะพยายามอัพให้มีระบบแบบแผนมากขึ้นคือในทุกๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีแค่ว่าโอเคจะสิ้นเดือนแล้วได้เวลาอัพบูโจแล้วแต่ว่าไม่ได้แพลนอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเนาะก็เพื่อนๆก็จะเห็นนะในปีที่ผ่านมามันเป็นยังไงของการไม่แพลนเป็นชิ้นเป็นอันดังนั้นในปีนี้เราก็เลยจะแพลนให้มันเป็นกิจลักษณะมากขึ้นแล้วก็หวังว่ามันจะช่วยให้เราอัพวิดีโอได้มากขึ้นแล้วก็ manageจัดการชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นค่ะโดยที่ในหน้าของ planning เนี่ยนะคะเราจะทำเป็นในรูปแบบของ Gantt chart ที่จะเป็นคล้ายๆตารางของทั้งปีก็คือช่องหนึ่งสำหรับเดือนหนึ่งแล้วก็ด้านซ้ายสุดเนี่ยก็จะเขียนโปรเจกต์หรือวิดีโอที่จะอัพว่าจะอัพวิดีโออะไรบ้างแล้วก็จะกำหนดไว้เลยว่าวิดีโอนี้จะอัพในสัปดาห์ที่เท่าไหร่ของเดือนนั้นๆตารางแบ่งออกเป็นด้านบนกับด้านล่างโดยที่ด้านบนเนี่ยจะเป็นของช่องนี้ช่อง NRM Journal แล้วก็ด้านล่างจะเป็นสำหรับช่องถักค่ะคือตอนนี้ช่องถักมันมีแพลนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นช่องหลักแต่ว่าปีนี้ในปีหน้าในปี 2021 เนี่ยตั้งใจว่าจะพยายามแบ่งเวลาให้กับ2ช่องเท่ากันก็มาสารภาพตรงนี้ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ดูช่องนี้เท่าไหร่ค่ะส่วนใหญ่อยู่อีกช่องมากกว่าว่าช่องนั้นมันใหญ่ก็เลยถึงปีนี้ก็จะมาพยายามทำให้เท่าๆกันนะคะทั้ง2ช่องใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้ง2ช่องด้วยนะคะวิดีโอสามารถทวงได้ทั้ง2ช่องเลยค่ะจะไปทวงวิดีโอแพลนเนอร์ในช่องถักหรือจะไปทวงวิดีโอถักในช่องบูโจก็ได้เลยไม่มีปัญหาค่ะสำหรับน้องๆบางคนที่อาจจะไม่รู้จักแกนชาร์ตนะคะแกนชาร์ตก็จะเป็นชาร์ตที่เอาไว้สำหรับวางแผนงานแบบระยะยาวเนาะเราจะใช้กันเยอะเวลาที่ทำโปรเจกต์น้องๆที่เรียนปตรีอยู่ก็คือจะได้ทำตอนทำโปรเจกต์จบอะไรประมาณนั้นเราก็จะเขียนว่ามีโปรเจกต์อะไรที่จะทำบ้างเราไม่ได้เขียนอะไรในช่อง NRM เลยค่ะเพราะว่าไม่อยากสปอย จริงมีแผนการอัพอย่างอื่นนอกจากบูโจอยู่พอสมควรแต่ว่ายังไม่ได้ร่างออกมาอันนี้คือลงผิดนะเดี๋ยวจะไปลบออกค่ะก็คือบูโจสิ้นเดือนจริงๆก็อยู่บรรทัดเดียวก็พอแล้วก็อันนี้อีกหน้านึงก็จะเป็นแกนชาร์ตเหมือนกันค่ะในส่วนของ T4 ที่กำลังทำอยู่แต่จะถี่หน่อยเขียนไปยันสิ้นปีกลางปี 2022 เลยก็จะเป็นสิ่งที่ต้องทำ1 2 3 4 5แล้วก็สเต็ปย่อยของมันแล้วก็แพลนที่จะทำแต่ละอย่างเนี่ยต้องเสร็จภายในกี่เดือนเรามาถึงหน้าสุดท้ายของการเซตอัพแล้วค่ะอันนี้เป็นหน้าว่างก่อนหน้าปกเนาะเราก็เลยตัดสินใจใส่
คำคมลงไปคำคมอีกแล้วคลิปนี้คำคมเยอะมากหน้านี้ก็จะเป็นคำคมประมาณว่าเป้าหมายที่ไม่ได้วางแผนร่างแผนเอาไว้เนี่ยมันก็เป็นได้แค่ความฝันความหวังที่อยู่ในหัวแล้วก็แบบไม่มีทางเป็นจริงอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นอยากจะทำอะไรก็วางแผนออกมาเสร็จแล้วค่ะ Set up Bullet Journal ปี 2021 แล้วก็เดือนมกราคมเดี๋ยวเราจะมาเปิดผ่านจากหน้าแรกกันนะคะหลังจากเปิดข้ามไปข้ามมาจนทุกคนน่าจะกำลังงงว่ามันอยู่ลำดับไหนกันแน่หน้าแรกเราเริ่มด้วยหน้าคีย์ค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะเปิดผ่านไปเลยก็มาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงนาทีที่30มันเป็นคลิปที่ยาวมากเราเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงแบ่งคลิปออกเป็น2คลิปขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่นั่งดูกันมาจนถึงตรงนี้แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อธีมเดือนมกราคมลงมาด้วยนะคะเราก็ยังไม่รู้ว่ามันควรจะชื่อธีมว่าอะไรคอมเมนต์ที่ถูกใจจะได้ขึ้นเป็นชื่อคลิปเลยค่ะแล้วก็เดือนหน้าเพื่อนๆอยากได้คลิปเป็นธีมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้แล้วเดี๋ยวต้นปีหน้าคลิปแรกเราจะมาเจอกันในคลิป About Me ฉลอง 2,000 Subscribe นะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ